คนวันนี้ก็นำบทความช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนี่ยมานำเสนอซ้ำเพื่อเป็นการทบทวนในครั้งที่ผ่านมาด้วยนะโยมนะทีนี้มาดูในกรุงศรีอยุธยาตอนกลางที่ว่าเด็กๆเขาได้นำเสนอบทความเหล่านี้ไว้อย่างไรนะมาติดตามรับฟังพร้อมๆกันประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาตอนกลางสมัยอยุธยาตอนกลางปีพระพุทธศักราช 1991 ถึง 2231 เริ่มตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นต้นมาหลังจากที่ได้ผนวกเอาอาณาจักรสุโขทัยมาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 1981 ทำให้อาณาจักรมีขนาดกว้างขวางขึ้นดูแลไม่ทั่วถึงจำเป็นต้องมีการปรับปรุงใหม่มีลักษณะสำคัญสองประการคือจัดการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วแยกกิจการฝ่ายพลเรือนกับฝ่ายทหารออกจากกันซึ่งได้ใช้เป็นแบบแผนจนถึงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 การปกครองส่วนกลางสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดให้มีตำแหน่งสมุหกลาโหมรับผิดชอบด้านการทหารมีหน้าที่บังคับบัญชาตรวจตราการทหารรวบรวมไพร่พลและเสบียงเตรียมพร้อมเมื่อมีศึกและสมุหานายกบังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายพลเรือนและดูแลจตุสดมนอกจากนี้ยังได้ทรงตั้งหน่วยงานขึ้นจากเดิม4 กรมเป็น6 กรมที่เพิ่มขึ้นมาอีก2 กรมก็คือ 1. กรมมหาดไทยมีพระยาจักรีศรีองครักษ์เป็นสมุหานายกมีฐานะเป็นอัครมหาเสนาบดีมีหน้าที่ควบคุมกิจการพลเรือนทั่วประเทศกรมกลาโหมมีพระยามหาเสนาเป็นสมุหกลาโหมมีฐานะเป็นอัครมหาเสนาบดีมีหน้าที่ควบคุมกิจการทหารทั่วประเทศนอกจากนี้ใน4 กรมจตุสดมที่มีอยู่แล้วทรงให้มีการปรับปรุงเสียใหม่โดยตั้งชื่อกรมและเสนาบดีขึ้นมาใหม่เพื่อควบคุมและรับผิดชอบในแต่ละกรมดังนี้ 1. กรมเมืองหรือเวียงเปลี่ยนเป็นนครบาลมีนครบาลเป็นเสนาบดี 2. กรม 1991 ถึง 2006 ทำให้เมืองพิษณุโลกมีฐานะเป็นเมืองหลวงอยู่ระยะหนึ่งมีศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินอยู่ที่เมืองนี้โดยให้เมืองอยุธยามีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงกระทั่งมาถึงในรัชกาลต่อมาคือในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3จึงได้ย้ายราชธานีกลับมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาตามเดิม 2. การปกครองส่วนภูมิภาคสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงยกเลิกการปกครองแบบเดิมทั้งหมดแล้วจัดระบบใหม่ดังนี้ 1. หัวเมืองชั้นในทรงยกเลิกเมืองลูกหลวงหรือเมืองหน้าด่านทั้ง4 ทิศที่เคยมีมาแล้วเปลี่ยนเป็นเมืองชั้นในมีฐานะเป็นเมืองจัตวาผู้ปกครองเมืองเหล่านี้เรียกว่าผู้รั้งพระมหากษัตริย์จะเป็นผู้แต่งตั้งขุนนางในกรุงศรีอยุธยาไปทำหน้าที่ผู้รั้งเมืองต้องรับคำสั่งจากในราชธานีไปปฏิบัติเท่านั้นไม่มีอำนาจในการปกครองโดยตรงเมืองที่จัดให้เป็นหัวเมืองชั้นในได้แก่ราชบุรีเพชรบุรีปราณบุรีสมุทรสงครามนครชัยศรีสุพรรณบุรีชัยนาทนครสวรรค์ฉะเชิงเทราชลบุรีปราจีนบุรีและนครนายก 2. หัวเมืองชั้นนอกเมืองพระยามหานครเป็นหัวเมืองที่อยู่ภายนอกราชธานีออกไปจัดเป็นหัวเมืองชั้นตรีโทเอกตามขนาดและความสำคัญของหัวเมืองนั้นเมืองเหล่านี้มีฐานะเดียวกันกับหัวเมืองชั้นในคือขึ้นอยู่กับการปกครองจากราชธานีเท่านั้นพระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งพระราชวงศ์หรือข้าราชการชั้นสูงเป็นผู้สำเร็จราชการเมืองซึ่งมีอำนาจสิทธิ์ขาดในเมืองนั้นและมีกรมการพนักงานปกครองทุกอย่าง
เช่นในราชธานีหัวเมืองชั้นเอกได้แก่เมืองพิษณุโลกนครศรีธรรมราชหัวเมืองชั้นโทได้แก่เมืองสุโขทัยกำแพงเพชรหัวเมืองชั้นตรีได้แก่พิจิตรพิชัยนครสวรรค์ฉะเชิงเทราพัทลุงรวมถึงเมืองขนาดเล็กอื่นๆนี่ก็เป็นหัวเมืองต่างๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่ต้นมาเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของการบริหารปกครองบ้านเมืองของกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นราชธานีของประเทศไทยเราในสมัยนั้นอย่างชัดเจนทีเดียวเอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้สรุปก็คือว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราชธานีจากกรุงสุโขทัยมาเป็นกรุงศรีอยุธยานั้นก็มีการจัดระบบการปกครองใหม่ขึ้นมาซึ่งก็ทำให้เป็นรูปแบบในการปกครองดูแลสังคมไทยประเทศไทยของเรามาจนถึงทุกวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการเกษตรเพื่อชีพสำหรับวันนี้เสนอเรื่องหลักสิ่งหนึ่งและวิธีการเปลี่ยนแปลงสำหรับประเทศไทยในการเกษตรก็คือการนับถือพระพุทธศาสนามีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยที่เป็นราชธานีเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ญาติโยมสาธุชนอันนี้แหละคือแก่นแท้สำคัญของประเทศของเราขอให้พวกเราช่วยกันรักษาสืบสานกันไว้นะโยมนะเอาละท่านสาธุชนวันนี้เวลาของรายการนั้นได้หมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้ที่เพียงเท่านี้บทความที่เหลืออยู่เดี๋ยวเรามาต่อกันในคราวหน้าขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรม
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์พิธีเทวาพิเศษกวันปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 วัดดอนจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เชิญร่วมทำบุญตักบาตรสืบชะตาพิธีพุทธาพิเศษกสมเด็จดินสามเหลี่ยมและตะกรุดไม้ไผ่พระร่วงวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2562 กำหนดการวันที่ 21 ถึง 22 ตุลาคม 62 รับบริจาคดอกกุหลาบสีแดงขาวชมพูจำนวนมากวันที่ 22 ตุลาคม 62 นำดอกกุหลาบจัดถวายที่วิหารร5 วันที่ 23 ตุลาคม 62 รับบริจาคโรงทานตลอดทั้งวัน วันที่ 23 ตุลาคม 62 เวลา 7:30 นาทีทำบุญตักบาตร เวลา 9:39 นาทีพิธีสืบชะตาเสริมดวง เวลา 19:19 นาทีพิธีบวงสรวงพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 เวลา 19:39 นาทีถึง 23 นาฬิกาพิธีพุทธาพิเศษกสมเด็จดินสามเหลี่ยมและตะกรุดไม้ไผ่พระร่วง วัดดอนจันทร์โทรศัพท์ 053-240-184มาเรียนสมาธิกันเถอะพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรซึ่งเป็นพระอุปถากของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและได้ศึกษาการทำสมาธิจากหลวงปู่มั่นอย่างใกล้ชิดเพื่อรักษาแบบแผนการทำสมาธิที่ถูกต้องและได้รับประโยชน์จากการทำสมาธิพระอาจารย์การทำสมาธิแก่บุคคลทั่วไปโดยไม่เก็บค่าเล่าเรียนการทำสมาธิให้พอดีแต่ได้ผลมากได้รับผลของสมาธิเร็วความพอดีอย่างไรจึงดี